สวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มในถ้วยฟอยล์ค่ะเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆนะคะซอสช็อกโกแลตรสชาติอร่อยสูตรนี้นะคะทำง่ายขายดีมากๆเลยค่ะเราไปเริ่มทำกันดีกว่าค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะทำบัตเตอร์มิลค์กันก่อนค่ะใช้นมข้นจืดค่ะ20กรัม น้ำมะนาวค่ะครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยนะคะไม่ต้องคนทิ้งไว้ประมาณ5นาทีค่ะมันจะเป็นก้อนๆเหมือนโยเกิร์ตตัวนี้นะคะจะช่วยให้เค้กของเราค่ะนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากขึ้นวันนี้ใช้ไข่แดงนะคะ2ฟองค่ะใส่น้ำตาลลงไปเลยคนผสมกันนะคะจนน้ำตาลละลายแนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายง่ายกว่าพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะใส่กลิ่นวานิลาค่ะ น้ำมันลำข้าว น้ำเปล่าค่ะเกลือป่นค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่บัตเตอร์มิลค์นะคะที่เราทำไว้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งร่อนแป้งเค้กนะคะ65กรัมค่ะผงโกโก้20กรัมเบกกิ้งโซดาค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะจนหมดเม็ดแป้งขั้นตอนนี้นะคะเราไม่ผสมนานค่ะเค้กของเราจะเหนียวพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเรามาตีไข่ขาวกันต่อนะคะใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะเริ่มตีที่สปีดกลางก่อนนะคะพอเป็นฟองหยาบๆใส่ครีมออฟทาท่าค่ะเศษ1/8ช้อนชาลงไป และทยอยนะคะใส่น้ำตาลส่วนที่2ลงไปค่ะแบ่งใส่น้ำตาลนะคะประมาณ2-3รอบค่ะตีที่สปีดกลางค่ะจนไข่ขาวของเราเริ่มฟูและเรานะคะจะปรับเป็นสปีดสูงตีพอได้ยอดอ่อนแล้วก็ตีตัดฟองด้วยสปีดต่ำอีกสัก30วินาทีค่ะจะได้ยอดอ่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาส่วนแรกค่ะที่เราผสมไว้มาผสมกับไข่ขาวที่เราตีค่ะแบ่งใส่ประมาณ2-3รอบนะคะแล้วเราก็จะใส่ครั้งที่2ค่ะค่อยๆนะคะใช้พายตะล่อมให้เข้ากันสำหรับมือใหม่นะคะพลอยแนะนำนะคะให้เราหมุนชามผสมไปด้วยค่ะจะผสมกันได้ง่ายขึ้นเราจะผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันจนไม่เหลือสีขาวเลยค่ะค่อยๆตะล่อมปาดอ่างเช็คก้นโถให้ครบค่ะเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะแล้วเราไปเตรียมอบกัน พลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะที่ไฟ170องศาค่ะไฟบนล่างวันนี้ใช้ถ้วยฟอยล์ค่ะ4003เราจะใส่เนื้อเค้กนะคะประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยสูตรนี้ได้ประมาณ13ถ้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะกระแทกพิมพ์1ครั้งค่ะเพื่อไล่ฟองอากาศเอาเข้าเตาอบค่ะไฟ170องศาไฟบนล่างประมาณ12-18นาทีไฟและเวลานะคะปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะเอามาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะแล้วเรามาทำซอสหน้านิ่มกันต่อค่ะเรามาทำซอสหน้านิ่มกันต่อนะคะใส่น้ำเปล่าค่ะ170กรัมผงวุ้นค่ะครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายค่ะ80กรัมคนให้พอเข้ากันแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ30กรัมแป้งข้าวโพดค่ะ20กรัมนมข้นจืดค่ะ100กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะจนไม่เหลือเม็ดแป้งก่อนที่เราจะเปิดไฟค่ะหรือเพื่อนๆนะคะจะนำไปกรองก่อนก็ได้ค่ะก่อนมากวนไส้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นลายตะกร้อปิดไฟนะคะใส่วิปปิ้งครีมค่ะและเนยคนผสมให้เข้ากันค่ะ เค้กของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะพอจะทาน้ำเชื่อมค่ะอัตราส่วนนะคะน้ำกับน้ำตาลค่ะ1:1น้ำเปล่าค่ะ100น้ำตาล100ค่ะต้มจนเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นการทาน้ำเชื่อมนะคะจะช่วยให้เนื้อเค้กของเราค่ะฉ่ำขึ้นกินแล้วไม่ฝืดคอค่ะ พอจะเอาซอสที่เรากวนไว้นะคะมาราดหน้าเค้กเราจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนครบเลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะจะนำไปแช่เย็นให้เสร็จตัวค่ะประมาณ30นาที
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มในถ้วยฟอยล์พออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะสูตรนี้อร่อยค่ะทำง่ายแล้วก็ขายดีใครกินก็ติดใจค่ะเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆค่ะเข้ากันดีนะคะกับซอสช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเค้กส้มหน้านิ่มค่ะบอกเลยว่าเค้กนุ่มและซอสส้มอร่อยมากๆเลยเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะพอจะใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะทั้งหมด2ฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ60กรัมใช้ตะกร้อมือนะคะผสมให้เข้ากันเลยค่ะจนน้ำตาลละลายดีพอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะใส่นมข้นจืดค่ะ20กรัมน้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมน้ำเปล่าค่ะ30กรัมค่ะและน้ำส้มเข้มข้นนะคะ10กรัมค่ะจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะร่อนแป้งเค้กค่ะ80กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชา เกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะแล้วผสมทุกอย่างค่ะให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งขั้นตอนนี้เราไม่ผสมนานนะคะเนื้อเค้กของเราจะเหนียวได้ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเรามาตีไข่ขาวกันต่อค่ะใช้ไข่ขาว2ฟองนะคะเริ่มตีสปีดกลางก่อนค่ะพอเป็นฟองหยาบๆใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ1/8ช้อนชา แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลค่ะ40กรัมลงไปแบ่งใส่ประมาณ2-3รอบนะคะเริ่มตีสปีดกลางจนไข่ขาวของเราเริ่มฟูค่ะแล้วเรานะคะจะปรับเป็นสปีดสูงตีจนได้ยอดอ่อนเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาส่วนแรกที่เราผสมไว้ค่ะมาผสมกันแบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบค่ะผสมครั้งแรกนะคะพอให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็จะใส่ครั้งที่2ค่ะ ค่อยๆนะคะใช้ไม้พายค่ะตะล่อมให้เข้ากันอย่างเบามือเพื่อนๆต้องปาดอ่างแล้วก็เช็คก้นโถให้ครบนะคะเสร็จแล้วค่ะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยเราไปเตรียมอบกันต่อค่ะวันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์นะคะเบอร์4003ค่ะใส่เนื้อนะคะประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ค่ะสูตรนี้ได้ประมาณ13ถ้วยค่ะพอใส่เนื้อครบแล้วนะคะกระแทกถาด1ครั้งค่ะเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนอบพลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ อบไฟ170องศาค่ะบนล่างไม่เปิดพัดลมเวลา12-18นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะพอเค้กสุกได้ที่แล้วนะคะเอาออกมากระแทกถาด1ครั้งค่ะเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะเรามาทำซอสส้มกันต่อนะคะใช้น้ำเปล่าค่ะ250กรัมน้ำตาลค่ะ90กรัมน้ำส้มเข้มข้นค่ะ140กรัม คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะใช้แป้งกวนไส้ค่ะ25กรัมเราจะผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันค่ะจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยก่อนที่จะเปิดไฟนะคะใช้ไฟอ่อนค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนเป็นลายตะกร้อพอได้แบบนี้แล้วนะคะปิดไฟค่ะใส่เนยคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอเค้กของเราเย็นสนิทแล้วนะคะพอจะทาน้ำเชื่อมค่ะก่อนราดซอสส้มการทาน้ำเชื่อมนะคะจะช่วยให้เนื้อเค้กของเราฉ่ำขึ้นค่ะ เราจะเอาซอสส้มนะคะที่เราทำไว้มาราดเค้กค่ะใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบเสร็จแล้วจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เซตตัวประมาณ30นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กส้มหน้านิ่มสูตรนี้นะคะเค้กเนื้อนุ่มซอสเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยพออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะเค้กนมชมพูหน้านิ่มนะคะหรือเค้กนมเย็นค่ะเมนูนี้นะคะสีสวยน่ารักค่ะรสชาติหวานหอม แล้วก็ขายดีมากๆเลย เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้พลอยใช้ไข่แดงเบอร์2ทั้งหมด2ฟองนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ60กรัม แล้วเรานะคะจะใช้ตะกร้อมือค่ะผสมให้เข้ากันเลยค่ะจนน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะใส่น้ำแดงเข้มข้นค่ะ20กรัมนมข้นจืดค่ะ20กรัมน้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมแล้วคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะแล้วเรานะคะจะร่อนแป้งค่ะแป้งเค้กค่ะ80กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะเพราะเค้กของเราจะเหนียวได้พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเรามาตีไข่ขาวกันต่อค่ะใช้ไข่ขาว2ฟ
องนะคะจะเริ่มตีที่สปีดกลางก่อนค่ะพอเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปนะคะ1/8ช้อนชาค่ะถ้าไม่มีตรงนี้นะคะใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะแต่โครงสร้างไข่ขาวของเราจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะและเรานะคะจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ40กรัมแบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบแล้วเรานะคะจะตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนไข่ขาวของเราเริ่มฟูแล้วก็จะปรับเป็นสปีดสูงตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนได้ยอดอ่อนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาส่วนแรกที่เราผสมไว้ค่ะมาผสมกันแบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบค่ะผสมครั้งแรกนะคะแค่พอเข้ากันค่ะแล้วเราก็จะใส่ครั้งที่2ค่ะค่อยๆนะคะใช้พายค่ะตะล่อมให้เข้ากันอย่างเบามือเพื่อนๆนะคะพยายามนะคะปาดอ่างแล้วก็เช็คก้นโถให้ครบค่ะเพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะวันนี้นะคะพลอยใช้ถ้วยฟอยล์ค่ะเบอร์4003นะคะใส่เนื้อนะคะประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ค่ะสูตรนี้นะคะได้ประมาณ13ถ้วยค่ะพอเราใส่เนื้อครบแล้วนะคะกระแทกถาด1ครั้งค่ะเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนอบพลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะอบไฟค่ะ170องศาไฟบนล่างนะคะไม่เปิดพัดลมเวลาประมาณ12-18นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะพอครบเวลานะคะเอาออกมานะคะกระแทกถาด1ครั้งก่อนแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะเรามาทำซอสนมเย็นกันต่อนะคะใช้น้ำเปล่าค่ะ200กรัมผงวุ้นค่ะ3กรัมคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะน้ำตาลทรายค่ะ40กรัมนมสดรสจืดนะคะ200กรัมค่ะ น้ำแดงเข้มข้นนะคะ100กรัมค่ะนมข้นหวานค่ะ30กรัมค่ะและแป้งข้าวโพดนะคะ20กรัมค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆสามารถใส่สีชมพูเพิ่มได้นะคะอีกสัก1-2หยดเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะก่อนที่จะเปิดไฟแล้วเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนเป็นลายตะกร้อพอได้แบบนี้แล้วนะคะปิดไฟค่ะใส่เนย คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เราจะเอาซอสที่เราทำไว้นะคะมาราดที่เค้กของเราได้เลย ใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนครบ พอครบแล้วนะคะเราจะเอาไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวค่ะประมาณ30นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กนมชมพูหน้านิ่มสูตรนี้นะคะเค้กเนื้อนุ่มมากๆค่ะซอสหวานหอมกำลังดีเลยอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆพออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะเค้กชาไทยหน้านิ่มค่ะเค้กเนื้อนุ่มๆนะคะหอมชาไทยแบบเข้มข้นเลยเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้พลอยใช้ไข่แดงนะคะ2ฟองน้ำตาลทราย60กรัมนะคะ เราจะใช้ตะกร้อมือค่ะคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะจนน้ำตาลทรายละลายดีแนะนำเพื่อนๆให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายได้ง่ายกว่าใส่นมข้นจืดค่ะ20กรัมน้ำเปล่าค่ะ40กรัมน้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมกลิ่นวานิลาค่ะครึ่งช้อนชาและผงชาไทยนะคะ6กรัมคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ผงชาไทยพลอยทิ้งพิกัดให้ในคอมเมนต์นะคะกลิ่นและสีของชาหอมมากๆเลยค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่แป้งเค้กค่ะ85กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะและคนผสมจนเข้ากันดีค่ะจนไม่มีเม็ดแป้งขั้นตอนนี้นะคะเราจะไม่ผสมนานค่ะเสร็จแล้วเราจะได้เนื้อประมาณนี้เลย แล้วเรานะคะจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ มาตีไข่ขาวกันต่อเลยนะคะ ใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะ ตีพอเป็นฟองหยาบๆ ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ1/8ช้อนชา และใส่น้ำตาลนะคะ40กรัมแบ่งใส่นะคะ2-3รอบ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนขึ้นฟู เริ่มตีจากสปีดกลางก่อนนะคะ พอเริ่มฟูปรับเป็นสปีดสูง แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆค่ะจนได้ยอดอ่อน นำไปผสมกับส่วนแรกที่เราผสมไว้ค่ะ แบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบ ค่อยๆผสมค่ะให้เข้ากันอย่างเบามือ ใช้พายนะคะค่อยๆตะล่อมให้เข้ากัน เช็คก้นอ่างค่ะปาดข้างโถ เช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย แล้วเรานะคะจะไปเตรียมอบกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะใช้ฟอยล์เบอร์4003ค่ะใส่ประมาณครึ่งของถ้วยนะคะสูตรนี้นะคะได้ประมาณ13ถ้วยค่ะใส่ไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะเอาเข้าอบนะคะไฟ170องศาค่ะไฟบนล่าง12-18นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ
สุกแล้วนะคะนำมาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะแล้วเรานะคะมาทำซอสชาไทยกันต่อค่ะน้ำเปล่านะคะ200กรัมค่ะผงวุ้นครึ่งช้อนชาคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะน้ำตาลค่ะ30กรัมผงชาไทยค่ะ10กรัมนมข้นจืดค่ะ100กรัมนมข้นหวานค่ะ50กรัมคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ30กรัมเราจะผสมให้เข้ากันดีจนหมดเม็ดแป้งนะคะก่อนที่จะเปิดไฟและเรานะคะจะใช้ไฟอ่อนค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นลายตะกร้อแบบนี้เลยปิดไฟค่ะใส่เนยจืด30กรัมคนผสมให้เข้ากันค่ะพอเค้กของเราเย็นสนิทนะคะเราจะเอาซอสที่เราทำไว้ค่ะมาราดเค้กเลยใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนครบเลยค่ะเสร็จแล้วจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เสร็จตัวประมาณ30นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กชาไทยหน้านิ่มสูตรนี้อร่อยแล้วก็หอมชาไทยแบบเข้มข้นเลยค่ะรสชาติซอสนะคะหอมหวานกำลังดีเลยค่ะชาเขียวมัทฉะหน้านิ่มนะคะเนื้อเค้กนุ่มๆค่ะหอมชาเขียวมัทฉะแบบเข้มข้นเลยสูตรนี้ทำง่ายค่ะอร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้พลอยใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะ2ฟองค่ะน้ำตาล60กรัมค่ะใช้ตะกร้อมือนะคะคนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายดีเลยแนะนำเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายได้ง่ายกว่าค่ะใส่นมข้นจืด20กรัมค่ะน้ำเปล่า50กรัมผงชาเขียวค่ะ4กรัมน้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะผงชาเขียวมัทฉะนะคะพลอยทิ้งพิกัดในคอมเมนต์ค่ะกลิ่นและสีของยี่ห้อนี้หอมมากๆเลยค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะพลอยใส่แป้งเค้กค่ะ85กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะคนผสมนะคะให้เข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยพลอยจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ไข่ขาว2ฟองนะคะตีพอเป็นฟองหยาบๆค่ะใส่ครีมอัฟทาท่าลงไปค่ะ1/8ช้อนชาแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ40กรัมแบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบค่ะตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนขึ้นฟูเราจะเริ่มตีที่สปีดกลางก่อนนะคะพอไข่ขาวเริ่มฟูแล้วก็ปรับเป็นสปีดสูงค่ะตีจนได้ยอดอ่อนประมาณนี้เลยนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้นะคะแบ่งใส่ค่ะประมาณ2-3รอบเราจะค่อยๆนะคะผสมให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะใช้พายค่ะค่อยๆตาร่อมให้เข้ากันเช็คก้นชามผสมนะคะปาดด้านข้างเช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะเราจะผสมจนไม่เหลือส่วนที่เป็นขาวๆเลยค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อค่ะอันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์นะคะเบอร์4003ค่ะใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะสูตรนี้นะคะได้ประมาณ13ถ้วยใส่ไปเรื่อยๆค่ะจนครบเลยเอาเข้าอบนะคะไฟ170องศาค่ะไฟบนล่าง 12-18 นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งนะคะสุกแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะเรามาทำซอสชาเขียวมัทฉะกันต่อเลยน้ำเปล่าค่ะ200กรัมผงวุ้นค่ะครึ่งช้อนชาคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะน้ำตาลค่ะ30กรัมนมสดค่ะ100กรัมนมข้นหวานค่ะ50กรัมผงชาเขียวมัทฉะนะคะ10กรัมค่ะคนผสมให้เข้ากันเลยแป้งข้าวโพดค่ะ30กรัมเราจะผสมให้เข้ากันดีนะคะจนหมดเม็ดแป้งเลยก่อนที่จะเปิดไฟพอใช้ไฟอ่อนค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นลายตะกร้อแบบนี้พอจะปิดไฟค่ะใส่เนยจืด30กรัมลงไปคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาซอสที่เราทำไว้ค่ะมาราดที่ตัวเค้กได้เลยใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบเสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่เย็นค่ะให้เซ็ตตัวประมาณ30นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กชาเขียวมัทฉะหน้านิ่มสูตรนี้นะคะอร่อยค่ะหอมชาเขียวมัทฉะแบบเข้มข้นเลยรสชาตินะคะหอมหวานกำลังดีค่ะพลอยลงคำนวณต้นทุนไว้ให้ในกลุ่มแล้วด้วยทำแล้วติดตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยมาต่อเค้กใบเตยฝอยทองครีมสดในถ้วยฟอยล์ค่ะวันนี้พลอยใช้เป็นทองหยอดไข่ปลานะคะขนาดกำลังน่ารักเลยค่ะเข้ากันดีกับวิปปิ้งครีมค่ะแล้วก็เค้กใบเตยเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะพลอยใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะ2ฟองค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไป60กรัมเราจะใช้ตะกร้อมือนะคะคนผสมจนน้ำตาลละลายเลยแนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายง่ายกว่าพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะใส่ผงใบเตยลงไป3กรัมค่ะใส่นมข้นจืดค่ะ20กรัมน้ำเปล่าค่ะ40กรัมน้ำมันลำข้าว50กรัมคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะสีของใบเตยของเราสวยมากเลยนะคะทั้งสีและกลิ่นหอมมากๆเลยพลอยทิ้งพิกัดในคอมเมนต์นะคะตัวผงใบเตยที่พลอยใช้พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะร่อนแป้งเค้กค่ะ85กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันเลยค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะจนหมดเม็ดแป้งขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะเนื้อเค้กของเราจะเหนียวได้ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยแล้วเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเรามาตีไข่ขาวกันต่อเลยใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะเริ่มตีที่สปีดกลางก่อนนะคะพอเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่ใส่ครีมออฟทาท่าลงไป1/8ช้อนชาค่ะถ้าไม่มีใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะแบ่งใส่นะคะประมาณ 2-3 รอบตีสปีดกลางก่อนค่ะจนไข่ขาวของเราเริ่มฟูเราถึงจะปรับเป็นสปีดสูงนะคะพอเราได้ยอดอ่อนแล้วนะคะตีตัดฟองด้วยสปีดต่ำอีกสัก30วินาทีค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาส่วนแรกที่เราผสมไว้ค่ะมาผสมกับไข่ขาวที่เราตีเลยแบ่งใส่นะคะประมาณ 2-3 รอบผสมครั้งแรกนะคะพอแค่ให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วเราก็จะใส่ครั้งที่2ค่ะค่อยๆนะคะใช้ไม้พายค่ะตะล่อมให้เข้ากันสำหรับมือใหม่นะคะพลอยแนะนำให้เราหมุนชามไปด้วยค่ะจะผสมกันง่ายขึ้นเราจะผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันค่ะจนไม่เหลือสีขาวๆเลยนะคะเพื่อนๆต้องปาดอ่างนะคะเช็คก้นโถให้ครบค่ะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยเสร็จแล้วนะคะเราไปเตรียมอบกันค่ะวันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์นะคะเบอร์4003ค่ะพลอยจะใส่เนื้อเค้กนะคะประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยสูตรนี้นะคะได้ประมาณ13ถ้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะกระแทกพิมพ์1ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะเอาเข้าเตาอบค่ะไฟ170องศานะคะไฟบนล่างประมาณ 12-18 นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาเพื่อนๆอีกครั้งนะคะพอครบเวลาเอามาพักในตะแกรงให้เย็นเลยค่ะเรามาตีวิปปิ้งครีมกันต่อค่ะวันนี้พลอยใช้วิปปิ้งครีมแบบนอนเดลี่นะคะตัวนี้จะทนร้อนและมีความหวานในตัวอยู่แล้วค่ะแช่วิปปิ้งครีมนะคะให้เย็นจัดเลยค่ะพลอยใช้200กรัมค่ะใส่กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมลงไปนะคะครึ่งช้อนชาค่ะเริ่มตีที่สปีดกลางเลยค่ะจนขึ้นฟูพอฟูแล้วนะคะปรับเป็นสปีดสูงตีไปเรื่อยๆเลยค่ะวิปปิ้งครีมของเรานะคะจะฟูเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยพลอยทิ้งพิกัดวิปปิ้งครีมในคอมเมนต์นะคะเนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพลอยนำวิปปิ้งครีมนะคะใส่ถุงแล้วก็ใช้หัวบีบ 1M ค่ะพลอยปาดวิปปิ้งครีมนะคะในถ้วยบางส่วนแล้วนำมาบีบเป็นลายแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะพลอยจะมาตกแต่งด้วยทองหยอดไข่ปลาค่ะได้ประมาณนี้เลยสวยแล้วก็น่าทานมากๆพลอยใช้ทองหยอดนะคะประมาณ5กรัมต่อถ้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กใบเตยฝอยทองครีมสดพลอยอยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะสูตรนี้อร่อยค่ะทำง่ายแล้วก็ขายดีเค้กสตรอเบอรี่หน้านิ่มนะคะเนื้อเค้กนุ่มๆค่ะซอสสตรอเบอรี่นะคะเปรี้ยวหวานอร่อยเมนูนี้นะคะทำง่ายแล้วก็ขายดีเหมือนเดิมค่ะเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าวันนี้พลอยใช้ไข่แดงนะคะเบอร์2ค่ะ2ฟองน้ำตาลทรายค่ะ60กรัมใช้ตะกร้อมือนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจนน้ำตาลละลายดีค่ะแนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายได้ง่ายกว่าพอน้ำตาลละลายแล้วใส่น้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมน้ำเปล่าค่ะ40กรัมนมข้นจืดค่ะ20กรัมและก็น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ10กรัมค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่แป้งเค้กค่ะ85กรัมผงฟูค่ะ1/8ช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะจนหมดเม็ดแป้งขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะพอได้เนื้อเค้กประมาณนี้แล้วเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ
พลอยใช้ไข่ขาว2ฟองนะคะตีพอเป็นฟองหยาบๆแบบนี้ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ1/8ช้อนชาใส่น้ำตาลค่ะ40กรัมแบ่งใส่นะคะ2-3รอบตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนขึ้นฟูเริ่มตีจากสปีดกลางก่อนนะคะพอเริ่มฟูแล้วก็ปรับเป็นสปีดสูงขั้นตอนนี้สำคัญมากๆค่ะเราจะตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนได้ยอดอ่อนพอได้แบบนี้แล้วนะคะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้ค่ะแบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบค่อยๆผสมค่ะให้เข้ากันอย่างเบามือใช้พายนะคะค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะเช็คก้นชามนะคะปาดข้างชามแล้วก็เช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะเราไปเตรียมอบกันต่อเลยวันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์นะคะเบอร์4003ค่ะใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะใส่ไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะแล้วนำเข้าอบนะคะไฟ170องศาค่ะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ12-18นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆนะคะสุกแล้วนะคะนำมาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะเรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันต่อค่ะใช้น้ำเปล่านะคะ280กรัม น้ำตาลทรายค่ะ60กรัมน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ160กรัมค่ะแป้งกวนไส้25กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะจนหมดเม็ดแป้งพลอยใส่สีแดงสตรอเบอรี่เพิ่มนะคะแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะเปิดไฟนะคะใช้ไฟอ่อนค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นลายตะกร้อแบบนี้เลยพอได้แบบนี้แล้วนะคะปิดไฟค่ะใส่เนยเค็ม20กรัม คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะนำซอสที่เรากวนไว้นะคะมาราดเค้กใส่ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เซ็ตตัวประมาณ30นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กสตรอเบอรี่หน้านิ่มสูตรนี้นะคะอร่อยค่ะรสชาติซอสนะคะหอมแล้วก็หวานกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆสามารถตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมเพิ่มเติมได้เลยนะหรือจะเอาสตรอเบอรี่หรือผลไม้อย่างอื่นมาแต่งเพิ่มได้เลยเป็นอีกหนึ่งเมนูเค้กนะคะที่อร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะเค้กนมสดฮอกไกโดหน้านิ่มค่ะ เนื้อเค้กนุ่มๆนะคะซอสนมสดฮอกไกโดหอมๆสูตรนี้หวานน้อยแล้วก็อร่อยมากค่ะเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าพลอยใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะ2ฟองค่ะน้ำตาลทราย60กรัมค่ะแนะนำเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายได้ง่ายกว่าใช้ตะกร้อมือนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจนน้ำตาลละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ดๆเลยนะคะพอละลายดีแล้วใส่นมข้นจืด20กรัม น้ำมันลำข้าว50กรัมน้ำเปล่า40กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะจะเพิ่มกลิ่นวานิลาสัก1ช้อนชาก็ได้นะคะพอเข้ากันดีแล้วใส่แป้งเค้กค่ะ80กรัมผงฟู1/8ช้อนชาและนมผงฮอกไกโดนะคะ5กรัมเกลือ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งเลยนะ ถ้าไม่มีนมฮอกไกโดใช้นมผงเบเกอรี่แทนได้ค่ะ แต่ความหอมมันจะน้อยกว่า ขั้นตอนนี้เราไม่ผสมนานนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ พอจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วมาตีไข่ขาวกันต่อ ใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะ ตีพอเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ1/8ช้อนชาแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ40กรัมแบ่งใส่2-3รอบค่ะโดยให้สังเกตแบบนี้นะคะพอเราใส่รอบแรกไปแล้วตีไปละลายเกือบหมดก็ใส่รอบที่2ตามค่ะเราจะตีไปเรื่อยๆเลยค่ะจนขึ้นฟูการตีไข่ขาวสำคัญมากๆค่ะสำหรับการทำเค้กชิฟฟ่อน เป็นการตีอัดอากาศเข้าไปเพื่อทำให้ไข่ขาวฟูเริ่มตีจากสปีดกลางนะคะพอเริ่มฟูก็ปรับเป็นสปีดสูงค่อยๆทำให้ไข่ขาวฟูโครงสร้างของเขาจะแข็งแรงค่ะทำให้เค้กเราอบออกมานุ่มถ้าเพื่อนๆไม่มีครีมออฟทาท่าสามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้เหมือนกันค่ะแต่โครงสร้างของเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่านะคะเราจะตีจนได้ยอดอ่อนเลยค่ะเรามาลองเช็คกันนะคะอันนี้ถือว่ายังไม่ได้อ่อนเกินไปพลอยจะตีเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ระยะเวลาในการตีไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดู เพราะไข่แต่ละรอบความสดไม่เท่ากันค่ะ เครื่องตีก็แรงไม่เท่ากัน ถ้าเราสังเกตเนื้อเป็นแล้วทำกี่รอบก็ไม่พังแน่นอนค่ะ พอตีได้ยอดประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เป็นยอดอ่อนเลย พ
พลอยจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้นะคะแบ่งใส่2-3รอบค่ะรอบแรกนะคะใส่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็คนผสมพอแค่เข้ากันนะคะไม่ต้องเนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันเพราะมันจะทำให้รอบ2และรอบ3ของเราผสมนานขึ้นค่ะพอรอบแรกผสมได้ประมาณนี้ก็ใส่ครั้งที่2เลยค่ะพลอยทำสูตรเล็กนะคะก็จะแบ่งใส่ประมาณ2 รอบรอบนี้เราก็จะใช้พายค่ะค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันมือใหม่นะคะพลอยแนะนำให้หมุนชามผสมไปด้วยค่ะถ้าไม่หมุนนะคะมันจะเป็นการผสมอยู่แค่ตรงที่เดิมเนื้อมันจะไม่ค่อยเข้ากันค่ะตะล่อมไปเรื่อยๆเลยค่ะเช็คก้นชามนะคะปาดข้างโถเช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยขั้นตอนนี้เราก็จะไม่ผสมนานค่ะเพราะจะทำให้ไข่ขาวที่เราตีไว้ฝ่อลงก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย เราไปเตรียมอบกันต่อค่ะ วันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์ค่ะเบอร์4003ขนาดถ้วยกำลังดีเลยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ใส่ครึ่งหนึ่งของถ้วยพลอยใช้สกู๊ปตักไอติมเบอร์6นะคะใส่เนื้อครบแล้วให้กระแทกถาด1 ครั้งแบบนี้เลยเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศก่อนอบค่ะนำเข้าอบนะคะไฟ170องศาค่ะไฟบนล่าง 12-18 นาทีไม่เปิดพัดลมนะคะ ไฟและเวลานะคะปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ สุกแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นเลย เรามาทำซอสนมฮอกไกโดกันต่อค่ะ น้ำเปล่านะคะ250กรัมผงวุ้นค่ะครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ30กรัมนมข้นจืดค่ะ100กรัมนมข้นหวานค่ะ30กรัมนมผงฮอกไกโดค่ะ50กรัมแป้งข้าวโพดค่ะ30กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะจนหมดเม็ดแป้งถ้าไม่มีนมผงฮอกไกโดนะคะใช้เป็นนมสดรสจืดได้ค่ะแต่ความหอมมันจะไม่เท่านมผง พอผสมทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้มจนเดือดเลย แล้วก็เป็นลายตะกร้อแบบนี้ค่ะ ปิดไฟนะคะ ใส่เนยเค็มไป30กรัม ผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะนำไปราดเค้กนะคะ ตอนที่ซอสยังอุ่นๆอยู่ ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบ เสร็จแล้วจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เซ็ตตัวประมาณ30นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กนมสดฮอกไกโดหน้านิ่มเป็นอีกหนึ่งเค้กนะคะที่อร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้อร่อยนะคะหอมหวานละมุนกำลังดีเลยพออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆสามารถตกแต่งเค้กนะคะด้วยช็อกโกแลตค่ะโอริโอหรือคุกกี้ก็เข้ากันดีมากๆค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะขอให้มีความสุขกับการทำขนมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ